สวัสดีนะครับพี่น้องนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับผมเข้มศรีหราชนะครับกับรายการ Teacher Fishing นะครับก็วันนี้ก็ว่างอีกวันหนึ่งก็เลยมาออกหมายนะครับเป็นคลองที่เคยมาแล้วเป็นคลองใกล้หมู่บ้านนะครับวันนี้ก็จะมาล่าปลาเล็ก วันนั้นมาตกก็มีปลาแขยงนะครับแล้วก็พวกปลาขาวปลาตะเพียนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองอีกวันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับว่าหากับข้าวเย็นนะครับก็ตอนนี้ก็ได้ลงเหยื่อไปแล้วนะครับก็นะครับ2 คันนะครับวันนี้เอามา2 คันเอาเบ็ดมา2 คันนะครับนี่ลงไปแล้วแหละนะครับก็รอดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับตอนนี้ลมฝนก็มานะครับ ไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ฝนจะตกนะครับตรงนี้ก็เป็นคลองที่เคยมาแล้วนะครับมีพวกผักตบชวานะครับขึ้นเต็มแต่ว่ามีช่องตรงนี้ให้ปลาขึ้นได้มาหายใจนะครับก็หย่อนไปก็มีปลาขึ้นอยู่นะครับแต่น่าจะเป็นปลาเล็กก็ลองหย่อนดูฮะเหยื่อวันนี้ก็คือเหยื่อไส้เดือนนะครับใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับเดี๋ยวเราดูเหยื่อเรานี่วันนี้ก็เหยื่อไส้เดือนนะฮะลองดูหมายธรรมชาติกับเหยื่อธรรมชาติเหยื่อไส้เดือนนะครับก็ลองดูนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปครับจะเอาคันไหนก่อนดีมันกินทั้ง2 คันเลย
ฝนก็กำลังจะมาฮะฝนกำลังจะมาดูนี่มาแล้วครับกำลังจะมาแล้วดูบรรยากาศโดยรอบครับฟ้าครึ้มมาแล้วครับนี่ก้อนนี้กำลังจะมาครับทางนู้นฝนตกแล้วนะครับอีกไม่นานนะครับก็คงจะมาทางนี้มาแล้วครับเม็ดฝนเริ่มมาแล้วครับโอ้เก็บของเลยว่ะตอนนี้ลมแรงมากครับลมกำลังมามาแล้วครับลมฝนโอ้โหนี่ฮะตกแล้วเดี๋ยวเรารอดูอีกสักพักนะครับจะได้เตรียมเก็บของนี่ฮะบรรยากาศโดยรอบลมแบบแรงมากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะคลิปนี้คงไม่สำเร็จนะครับก็คิดว่าฝนคงตกแรงนะฮะเพราะดูจากสภาพแล้วไม่น่าไหวนะฮะเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับไม่ไหวฮะไม่ไหวฮะโอ้นี่ข้างหลังพายุฝนกำลังมาเก็บอุปกรณ์ยังเก็บอุปกรณ์ไม่เสร็จเลยผมต้องเก็บแล้วฮะเก็บก่อนเดี๋ยวกลับก่อนนะครับบ๊ายบายพี่น้องFCทุกคน